สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed คนทั่วไปเข้าใจว่าการกินอาหารเป็นเรื่องของร่างกายเท่านั้นแต่ความจริงแล้วมันมีผลต่อจิตใจด้วยผลในทางจิตใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรากินอะไรเท่านั้นเรากินอย่างไรก็มีความสำคัญเช่นกันคนที่กินไปคุยไปหรือปากก็เคี้ยวไปใจก็คุ้นคิดกังวลนอกจากอาหารจะย่อยยากแล้วใจก็เครียดง่ายจะเป็นโรคกระเพาะยิ่งกว่านั้นพฤติกรรมการกินแบบนี้ยังบ่มเพาะนิสัยฟุ้งซ่านมีสมาธิยากในทางกลับกันถ้ากินอยู่อย่างถูกต้องไม่เพียงแต่ร่างกายเท่านั้นจิตใจพลอยได้รับบการบำรุงเลี้ยงด้วยอย่าลืมว่าไม่ใช่แต่ร่างกายเท่านั้นที่ต้องการอาหารจิตใจก็ต้องการอาหารอาหารของจิตใจก็คือความสงบการกินอาหารเป็นโอกาสทางหนึ่งที่จิตใจควรได้รับการพักผ่อนหลังจากถูกใช้ไปกับการทำงานต่างๆมากมายถ้าเราลองกินโดยไม่พูดคุยดูบ้างและไม่ต้องหาเรื่องมาคิดให้วุ่นวายให้ใจรับรู้อยู่กับการกินสัมผัสรับรสต่างๆอย่างชัดเจนแม้จะไม่ฟุ้งซ่านไปบ้างก็ดึงจิตกลับมากับการกินการกระทำอย่างนี้เรียกว่ากินอย่างมีสติผลที่ตามมาก็คือความสงบจะค่อยๆก่อตัวขึ้นสมาธิจะได้รับการพัฒนาสติและสมาธิดังกล่าวนี้เราสามารถเอาไปใช้ในเวลาทำงานต่างๆได้ไม่ใช่แต่ในเวลาอาหารเท่านั้นนอกจากความสงบจิตใจยังต้องการปัญญาหรือการตระหนักรู้ในทางพุทธศาสนาถือว่าเป็นเวลาอาหารยังเป็นเวลาที่ได้เตือนตนเองให้ตระหนักว่าชีวิตเราต้องการสิ่งที่เรียกว่าคุณค่าแท้ยิ่งกว่าคุณค่าเทียมในเรื่องอาหารการกินคุณค่าแท้ได้แก่ประโยชน์ต่อชีวิตและสุขภาพส่วนคุณค่าเทียมในเรื่องอาหารการกินได้แก่รสชาติที่อร่อยความโก้เก๋ถ้าเรามุ่งกินอาหารโดยมุ่งรสชาติและหน้าตาการกินอาหารแพงๆร้านดังๆกิเลสก็จะสะสมพอกพูนในใจของเราพร้อมๆกับไขมันไปเกาะตามเส้นเลือดต่างๆด้วยเหตุนี้ตามธรรมเนียมพุทธก่อนจะกินอาหารจึงนิยมเตือนตนด้วยเพื่อให้ระลึกว่าเราพึงกินอาหารโดยมุ่งคุณค่าแท้เป็นสำคัญอย่าได้กินตามใจกิเลสคนสมัยนี้อาจรู้สึกว่าโบราณไปแล้วหรือเหมาะสำหรับพระแต่พระเตือนตนด้วยเนื้อหาคล้ายๆกันก่อนกินอาหารก็ถือว่าใช้ปัญญาให้ปัญญาแก่จิตใจแล้วความตระหนักรู้อีกอย่างหนึ่งซึ่งมีความสำคัญต่อชีวิตคือตระหนักว่าชีวิตเราอยู่ได้เพราะอาศัยสิ่งต่างๆมากมายเวลาอาหารเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ระลึกถึงความจริงข้อนี้เพราะทุกอย่างที่เรากินเข้าไปล้วนเป็นผลพวงจากน้ำพักน้ำแรงของผู้คนมากมายอีกทั้งยังเกิดจากชีวิตนับไม่ถ้วนโดยโยงไปถึงป่าเขาลำนาวทานดินฟ้าอากาศเมฆฝนและอื่นๆอีกมากมายในเมื่อเราเป็นหนี้บุญคุณและ สิ่งต่างๆมากมายอย่างน้อยก็ควรจะขอบคุณและอุทิศส่วนบุญกุศลแผ่เมตตาให้ไปด้วยเหตุนี้เมื่อพระฉันอาหารเสร็จแล้วจึงมีการสวดอนุโมทนาตลอดจนกรวดน้ำเช้าเย็นแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือการพยายามทำชีวิตให้มีคุณค่าพัฒนาตนเองให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นเพื่อให้คุ้มค่ากับความเสียสละของสรรพชีวิตการตระหนักรู้และความตั้งใจดังกล่าวไม่ใช่เป็นเรื่องของพระเท่านั้นยังจำเป็นสำหรับชีวิตของคฤหัสถ์ด้วยเวลาอาหารเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เตือนตนในเรื่องดังกล่าวเพื่อให้เกิดมุมมองที่ถูกต้องตามความเป็นจริงและเกื้อกูลต่อชีวิตที่ดีงามมุมมองเช่นนี้พุทธศาสนาถือว่าเป็นปัญญาอย่างหนึ่งชีวิตไม่ได้แยกออกเป็นส่วนๆเวลากินอาหารเราจึงไม่บำรุงเลี้ยงแต่ร่างกายเท่านั้นยังต้องบำรุงเลี้ยงจิตใจด้วยโดยกินอย่างมีสติและสมาธิขณะเดียวกันก็ได้บ่มเพาะปัญญาให้เกิดขึ้นแก่จิตใจด้วยการเตือนตนให้เห็นคุณค่าที่แท้จริงของอาหารไม่หลงปล่อยใจไปกับคุณค่าเทียมและตระหนักว่าเราเป็นหนี้บุญคุณสรรพชีวิตจึงควรใช้ชีวิตให้มีความหมายกาย
จิตและสังคมล้วนเชื่อมโยงกันตามมาบรรต่างมาบรรจบกันในทุกกิจกรรมของชีวิตรวมทั้งการกินดังนั้นการกินจึงไม่ใช่เพียงแค่หาอาหารใส่ท้องเท่านั้นหากยังเป็นการบ่มเพาะจิตใจเราและปรุงแต่งสังคมที่เราอยู่อาศัยพระพุทธเจ้ามีคำสอนอย่างน้อย2 ข้อที่สอนเกี่ยวกับการกินและการอยู่เพื่อให้ดำรงชีวิตพ้นทุกข์และจากการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยคำสอนแรกที่เกี่ยวกับการกินก็คือการกินอาหารที่เหมาะสมกับร่างกายเกื้อกูลต่อสุขภาพ 2. รู้จักประมาณตนในการกินไม่กินมากเกินไปหรือกินน้อยเกินไปแต่ให้กินพอดีกับร่างกายที่ต้องการธรรมะ2 ประการนี้เห็นได้ชัดเจนว่าพระพุทธเจ้าค้นพบคุณและโทษของการกินอาหารรวมไปถึงคุณค่าทางโภชนาการของอาหารด้วยแต่มีคนกลุ่มหนึ่งเป็นทาสของการกินจนเป็นเหตุให้เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยก่อนวัยอันควรได้แก่โรคอ้วนอันเนื่องจากพฤติกรรมการกินที่เกินพอดีผสมกับมีโรคอ้วนทางพันธุกรรมร่วมอยู่ด้วยในบางรายถ้าทุกคนที่เจ็บป่วยอันเนื่องมาจากพฤติกรรมการกินได้ศึกษาและปฏิบัติธรรมตามธรรมะ2 ข้อนี้แล้วรับรองได้ว่าอาการเจ็บไข้ได้ป่วยจะทุเลาลงและคนที่ยังไม่ป่วยก็มีโอกาสป้องกันการป่วยด้วยแนวการดำเนินชีวิตทั่วๆไปก็ได้วางหลักการกินอยู่ไว้ค่อนข้างแยบยลประกอบด้วย4อ1สอ4อก็คืออาหารอากาศอารมณ์ออกกำลังกาย1สอคือสถานที่อยู่อาศัยต้องเหมาะสมแก่การดำรงชีวิตหรือทางพุทธศาสนาเรียกว่าที่อยู่อันเหมาะสมไม่แออัดและพลุกพล่านจนเป็นอันตรายต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกายจากธรรมะและการดำเนินชีวิตดังกล่าวจะเห็นได้ว่าถ้าจะให้ชีวิตอยู่โดยปราศจากทุกข์ทางกายได้แก่การเจ็บไข้ได้ป่วยและทุกข์ใจได้แก่ความเดือดร้อนวุ่นวายไม่สงบทุกคนในสังคมต้องกินอย่างมีธรรมะและอยู่อย่างมีธรรมะโดยยึดหลักสันโดษคือยินดีในสิ่งที่เป็นของตนและหามาได้ด้วยความชอบธรรมก็จะช่วยให้มีชีวิตยืนยาวและไม่เดือดร้อนทำให้การกินอยู่มีคุณค่าทั้งตนเองและสังคมหญิงม่ายวัยกลางคนมีลูกติด1 คนเป็นผู้หญิงเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวตั้งแต่ยังสาวมีอาชีพรับจ้างทั่วไปแต่ไม่รู้ไปทำอะไรจึงได้กลายมาเป็นแม่ครัวประจำวัดแห่งหนึ่งมีเงินเดือนกินประจำดูแลจัดการงานวัดทุกอย่างถ้าเวลาที่วัดมีงานอะไรเธอจะเป็นแม่ครัวใหญ่ดูแลเรื่องอาหารพระและเมื่อมีใครมาทำบุญเลี้ยงพระเธอก็จะรับจ้างทำอาหารมีรายได้พิเศษอีกทางหนึ่งเธอเป็นคนไปจ่ายตลาดเองทำอาหารเองเพียงคนเดียวยกเว้นวันหยุดจะมีลูกสาวมาช่วยเป็นลูกมือทำอาหารเป็นครั้งคราวเธอเป็นคนมีฝีมือในการทำอาหารมีรสชาติที่อร่อยทีเดียวแต่เรื่องมีอยู่ว่าเบื้องหลังการทำอาหารที่อร่อยของเธอนั้นเธอซื้อผักผลไม้และเนื้อสัตว์มาอย่างไรพอเวลาที่จะปรุงอาหารเธอก็จะแกะออกจากถุงมาหั่นใส่ถาดเลยเนื้อสัตว์ก็เช่นกันจับหั่นเลยทุกอย่างผักผลไม้เนื้อสัตว์ไม่มีการล้างทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นวันหนึ่งเพื่อนเธอมาหาเธอที่วัดได้เห็นการปรุงอาหารของเธอเพื่อนจึงเตือนสติว่าทำไมไม่ทำความสะอาดล้างผักผลไม้เนื้อสัตว์ที่ซื้อมาก่อนขนาดล้างแล้วยังมีสิ่งสกปรกมากมายต้องล้างซ้ำทำความสะอาด2หรือ3ครั้งถ้าขี้เกียจอย่างน้อยก็ควรจะล้าง1ครั้งก็ยังดีนี่ทำให้พระฉันนะคนธรรมดายังไม่ทำอย่างนี้เลยไม่กลัวบาปบ้างหรืออย่างไรมันมีสารพิษตกค้างมากับผักผลไม้และเนื้อสัตว์ล้างสิ่งสกปรกออกไปบ้างก็ยังดีเพราะปกติการเป็นพ่อครัวแม่ครัวทุกครั้งที่ปรุงอาหารจะต้องคำนึงถึง1อาหารถูกหลักอนามัยสดประหยัดสะอาดแต่เธอยักยอกเงินวัดจนสามารถเก็บเงินซื้อตึกได้1ห้อง2อาหารต้องสะอาดถูกอนามัยของกินต้องดีและมีคุณค่าทางอาหารแต่เธอไม่สนใจเรื่องความสะอาด
ในการทำอาหารเลย เธอบอกกับเพื่อนของเธอว่าเธอทำมาอย่างนี้20 ปี ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้นเลย 3. ปรุงอาหารรสชาติต้องอร่อย เธอมีคุณสมบัติข้อนี้ข้อเดียว ที่เธอทำอาหารได้อร่อย เธอรู้แต่ว่าเธอมีเงินส่งเสียลูกเรียนจบพาณิชย์ มีเงินซื้อตึก1 ห้อง มีเงินสดเต็มกระเป๋า มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย หลังจากที่เพื่อนเตือนเธอได้ไม่นาน ก็เกิดเรื่องคือเจ้าอาวาสเริ่มมีปัญหามองไม่เห็น รักษาไปมาตาบอดสนิททั้งสองข้าง ไม่ช้าก็มีการส่งเจ้าอาวาสหนุ่มคนใหม่ มาแทนเจ้าอาวาสตาบอด เพราะเป็นหน้าตาของวัดด้วย อีกทั้งเป็นคนรุ่นใหม่เป็นนักพัฒนา เจ้าอาวาสตาบอดเมื่อถูกยึดอำนาจไป ไม่ช้าก็ตรอมใจมรณภาพ ส่วนตัวแม่ครัวก็ถูกให้กลับบ้านไปอยู่บ้านของตนเอง วัดไม่มีการจ้างแม่ครัวมาทำอาหารให้พระฉันอีก พระก็ฉันอาหารที่บิณฑบาตได้มา ส่วนพระองค์ไหนที่ป่วยไม่สามารถบิณฑบาตได้ ก็ให้แบ่งอาหารที่ได้จากการบิณฑบาตมาให้ฉัน เพราะทุกๆวันก็มีอาหารที่ได้จากการบิณฑบาตนั้นเหลือมากมาย จนต้องแจกให้กับชาวบ้านที่ยากจนแถวนั้นเอาไปกินที่บ้าน ส่วนทางวัดถ้าวันไหนมีงานประจำปีหรืองานใหญ่ๆก็จะจ้างพ่อครัวมืออาชีพมาทำอาหาร ถ้าเป็นงานเล็กๆพระลูกวัดก็ทำอาหารกินกันเองทำอาหารกันเอง ป้องกันคอรหาเรื่องพระกับศรีกา กล่าวถึงแม่ครัวพอกลับมาอยู่บ้านตัวเองได้ไม่นาน ไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำเธอก็หัวใจวายตาย ก่อนจะตายเธอฝันเล่าเธอฝันถึงว่ายมเห็นยมทูตมารับเธอไปลงนรกและเธอกลายเป็นเปรตพร้อมทั้งเห็นเจ้าอาวาสตาบอดเป็นเปรตด้วยเช่นกันเธอฝันเช่นนี้ซ้ำๆ7 วันเป็นเรื่องที่น่าแปลกที่เธอฝันเห็นภาพนั้นชัดเจนและน่ากลัวมากเธอได้ยินเสียงร้องที่โหยหวนทุกข์ทรมานมากในนรกเธอเล่าให้เพื่อนเธอฟังที่เตือนเรื่องบุญบาปว่าเป็นอย่างนี้จริงๆเธอเสียใจมากแต่มันก็สายเกินไปซะแล้วสวัสดีค่ะ